สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับคำพูดนี้จะเป็นคำพูดจากผมโดยตรงเลยนะครับไม่ใช่ AI นะอัดคลิปสดทุกคลิปนะครับไม่มีการใช้เสียง AI เข้ามาแทรกหรือใช้บทภาคแต่ประการใดนะครับเป็นคนทำนะครับเป็นคนทำเป็นช่างทำนะครับช่างทำช่างพูดเองโดยตรงซ่อมเองพูดเองนะครับไม่มีสคริปต์ในการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นทุกคลิปที่นำเสนอไปมีประโยชน์หมดนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับในทุกสาขาอาชีพเลยที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เกี่ยวกับช่างในที่นี้ที่เราเจาะคอมโพเนนต์เนี่ยเราหมายถึงว่าช่างที่ต้องการซ่อมงานให้มีผลสำเร็จ100%ให้มีชิ้นงานออกมา100%หรือพูดง่ายก็คือซ่อมได้ทุกอย่างซ่อมได้ทุกวงจรอะไรประมาณนั้นนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกวงจรนะเป็นสิ่งที่ผมนำเสนอเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นช่างยนต์นะครับที่ไม่ได้จบอิเล็กทรอนิกส์มาไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับทุกอย่างเลยจะอยู่ที่ใจรักหมดนะครับถ้าเรารักที่จะซ่อมเรารักที่จะทำความเข้าใจและเราขยันดูทฤษฎีนะครับดูปฏิบัติดูทฤษฎีดูความรู้นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับมันจะได้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพื่อนๆช่างยนต์เนี่ยบางทีจะโฟกัสแต่จะซ่อมเรือนไม้นะครับบางทีอาจจะพลาดโอกาสในการดูคลิปอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น power supply นะครับผมก็นำเสนอไว้หลายคลิปมากนะครับซ่อมคอมพิวเตอร์ก็ทำคลิปไว้หลายคลิปนะครับแต่ว่าเพื่อนๆน่าจะมองข้ามกันเยอะจริงๆมันคือความรู้แบบเดียวกันเลยนะครับดูคอมพิวเตอร์ดูไม่เข้าใจก็ควรดูนะไม่ใช่ว่าเราจะไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตเราจะเกิดมาเพื่อซ่อมเรือนใหม่อย่างเดียวนึกภาพตามนะครับทั้งชีวิตเรานะครับมันควรจะทำอะไรได้มากกว่านั้นมันควรจะทำอะไรที่มากกว่าซ่อมเรือนใหม่นะครับคือซ่อมอะไรก็ได้แก้ปัญหาอะไรก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ทุกที่ทั่วโลกนะครับมันควรจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเราจะซ่อมแต่เรือนไม้เราจะซ่อมแต่เรือนไม้เราจะหาข้อมูลแต่เรือนไม้นะครับคุณเชื่อไหมถ้าเรากำหนดว่าเราจะซ่อมเรือนไม้เนี่ยนะครับแล้วก็หาข้อมูลแต่จะซ่อมเรือนไม้เนี่ยมันจะซ่อมไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แบบรอบด้านเลยดูทุกอย่างเลยที่เพื่อนช่างเขาทำลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับดูทุกอย่างเลยนะที่มีสาระนะ ไม่ใช่ดูที่ไม่มีสาระนะหมายถึงว่าดูที่มีสาระมีความรู้นะครับพี่ๆเขานำเสนอมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการทำงานวิธีการทำงานของอุปกรณ์ตอนนั้นตัวนี้เราก็ควรดูหมดเลยเราถึงจะซ่อมเรือนไม้ได้ครับเราถึงจะซ่อมคอมพิวเตอร์ได้เราถึงจะซ่อมอินเวอร์เตอร์ได้แม้กระทั่งเราจะคิดจะซ่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าเราหาแต่จะดูความรู้แต่อินเวอร์เตอร์ดูอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็ได้แต่นั้นแหละนะครับแต่จริงๆกลไกลึกๆโดยพื้นฐานเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าในอินเวอร์เตอร์เยอะนะครับมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะครับมันมีอะไรมากกว่านั้นมันซับซ้อนมากกว่านั้นในการแก้ไขปัญหางานเนี่ยนะครับทุกอย่างเลยเนี่ยมันจะต้องเป็นสเต็ปลำดับอาการเสียสโคปอาการเสียหาตัวเสียยากกว่าหาตัวช็อตนะครับหาตัวเสื่อมเนี่ยยากกว่าหาตัวช็อตหาตัวช็อตนี่ง่ายวัด0 โอห์มแทงไฟปุ๊บเจอตัวร้อนเอาออกจบนะครับผมถึงบอกว่ามันง่ายนะครับถ้าหาตัวช็อตน่ะแต่ถ้าการวิเคราะห์อาการเสียเนี่ยมันคืออาการปราบเซียนเลยการที่จะวิเคราะห์หาตัวเสียได้เนี่ยมันจะต้องใช้องค์ความรู้หลายแบบมากยกตัวอย่างเครื่องนี้มาเมื่อวานตอนเช้าผมใช้เวลาซ่อมทั้งวันเลยจนลูกค้าโทรมาตามนะครับเสร็จยังครับยังไม่เสร็จครับตอนแรกผมนึกว่าฮาร์ดดิสก์เสียนะเวลาที่จะฟอร์แมตเครื่องเนี่ยนะครับที่ร้านผมจะใช้การฟอร์แมตสดนะครับฟอร์แมตสดหรือลงสดจาก USB ตามได้นะครับ Windows 7รู้ไหมว่าเพราะอะไรนะครับนั่นก็เพราะว่าจังหวะที่ฟอร์แมตเนี่ยมันจะมีการเช็คฮาร์ดแวร์ด้วยถ้าเวลาฮาร์ดแวร์ดีนะครับเวลาที่ฟอร์แมตผ่านเนี่ยนั่นแหละคือฮาร์ดแวร์ดีทำงานได้ 100% แน่นอนแต่ถ้าฮาร์ดแวร์ไม่ดีเนี่ยมันจะแสดงอาการออกมาเลยนะครับมันจะฟอร์แมตไม่ผ่านมันจะค้างมันจะเออร์เลอร์มันจะฟอร์แมตตรงนั้นเลยบางท่านใช้วิธีการโกดการโกดเนี่ยจะทำให้เข้า Windows ได้โดยเร็วประหยัดเวลาแต่เราจะไม่รู้ตัวเสียเราจะไม่รู้อาการเครื่องนี้มาด้วยอาการที่
Windows ล่มนะครับแต่ลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าก่อนล่มเนี่ยมันเป็นอะไรผมก็นำเสนอว่าจะอัพ SSD ไหมนะครับลูกค้าไม่อัพโอเคเดี๋ยวผมกู้ข้อมูลให้อันนี้ข้อมูลกู้ได้นะครับฮาร์ดดิสก์เป็นไดร์ล่มนะครับก็กู้ได้กู้ไม่ได้อย่างเดียวคือไดร์เสียนะครับถ้าไดร์ล่มไดร์ไม่เจออะไรแบบนี้ยังพอกู้ได้ดึงได้ 100% เลยนะครับเครื่องรีสตาร์ทจังหวะที่จะอ่านฮาร์ดไดร์แล้วก็รีสตาร์ทจังหวะที่จะแบ่งไดร์ผมก็คิดว่าฮาร์ดดิสก์เสียแน่เลยผมก็โทรไปหาลูกค้าบอกว่าSSD ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันฟอร์แมตไม่ผ่านลูกค้าบอกว่าโอเคผมก็ลองเอา SSD มาใส่ปรากฏว่ามันผ่านอยู่แต่มันไปค้างอยู่หน้าเปอร์เซ็นต์นะครับไปค้างอยู่หน้าเปอร์เซ็นต์หน้าเขาเรียกว่าหน้า prepare ไปค้างอยู่หน้า prepare แล้วก็รีสตาร์ทปึ้งรีสตาร์ทปึ้งแล้วก็เปิดใหม่นะครับทำอีกรอบ3รอบ4รอบก็ไม่ได้ผมคิดว่าแบบนี้ก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับผมก็เลยเอา SSD ไปเก็บเลยไม่เอาละคราวนี้เราก็มาสโคปอาการเสียใหม่โอเคละแบบนี้แฟลชไบออสก่อนเลยนะเฟิร์มแวร์ล่มก็แฟลชไบออสแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมอาการเดิมเลยคือฟอร์แมตไม่ผ่านนะครับผมก็ใช้ฮาร์ดดิสก์ของลูกค้านี่แหละฟอร์แมตไม่ผ่านสาเหตุหลักๆนะที่ฟอร์แมตไม่ผ่านเนี่ยนั่นก็เพราะว่าผมเสียบอะแดปเตอร์มันเลยฟอร์แมตไม่ผ่านใช่มันเป็นแบบนั้นผมก็เลยถอดอะแดปเตอร์ออกจากนั้นเนี่ยฟอร์แมตผ่านหมดเลยลงโปรแกรมก็ผ่านนะครับลื่นไหลเลยใช้งานได้แสดงว่าฮาร์ดดิสก์ไม่เสียฮาร์ดดิสก์ทำงานได้นะครับผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตาลงโปรแกรมเลยตั้งแต่เมื่อวานลงโปรแกรมเสร็จปั๊บพอแบตจะหมดเนี่ยผมก็ชาร์จอีกรอบปุ๊บพอแบตเต็มปั๊บผมก็เริ่มลงโปรแกรมเสร็จใหม่หมดแต่เวลาที่ลงโปรแกรมเสร็จแล้วอะไรก็ใช้งานได้ลื่นไหลเลยนะแต่ว่าผมถอดอะแดปเตอร์ออกก่อนนะตอนแรกนะครับผมถอดออกก่อนถอดออกเนี่ยถึงใช้งานได้นะครับใช้งานจากแบตก่อนนะใช้งานได้เปิดได้ลื่นไหลฟอร์แมตลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยจากนั้นผมก็เลยจะพิสูจน์ว่าหรือว่ามันเป็นที่ไดเวอร์ไม่ครบไดเวอร์ไม่ครบระบบจัดการพลังงานได้ไม่ดีนะครับคราวนี้ผมก็เลยทดสอบอีกลงโปรแกรมเสร็จหมดแล้วใช่ไหมเสียบอะแดปเตอร์เข้ามานะครับใช้งานไปยังไม่ทันถึงครึ่งนาทีเลยเครื่องรีสตาร์ทเองปึ้งรีสตาร์ทเองปึ้งเป็นอย่างนั้น2รอบ3รอบแล้วก็ลองถอดออกดูพอถอดออกไม่เป็นครับพอถอดออกไม่เป็นลองแฟลชไบออสแล้วก็ไม่หายนะครับไฟสแตนด์บายก็ไม่ตกนะครับ 3.5 โวลต์มาปกติ5โวลต์มาปกติวัดดูไม่มีการช็อตการลีกผมก็เลยคิดว่าเป็นที่จอหรือเปล่าผมก็เลยเอาจอเนี่ยออกเลยแล้วผมก็เอาบอร์ดมาข้างนอกแล้วต่อ VJ แบบนี้มาต่อข้างนอกเนี่ยก็ยังรีนะครับแสดงว่าจอก็ไม่เกี่ยวนี่คือวิธีการตัดองค์ประกอบการเสียนะโอเคคราวนี้ผมก็เลยมาคำถามสุดท้ายเป็นที่แบตไหมผมก็เลยเอาแบตออกเสียบอะแดปเตอร์นะครับลองเปิดดูเปิดได้แต่ไปจนถึงหน้าที่จะใช้งานโปรแกรมนะครับรีสตาร์ทเองโอเคหมดทางจะไปแล้วมีอยู่คำตอบเดียวเลยนะครับนั่นก็คือ CPU ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับก็คือคาปาตัวนี้ตระกูลAspire 4752เนาะเขาจะใช้คาปาซิเตอร์รุ่นนี้นะครับก็เขามีอายุการใช้งานนะครับก็ประมาณ10ปีนะครับผมก็เลยเอาออกนะครับเอาออกเรียบร้อยจากนั้นผมก็ใส่แบบเทนทารัมลงไปแทนนะครับผมก็ใส่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวผมใส่4เม็ดเลยไฟจุดนี้นะครับกับจุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้คือจุดเดียวกันนะชุด V Core เนี่ยจะมาได้จาก2จุดเลยนะครับชุดไฟเลี้ยง CPU เนี่ยนะครับเราเรียกว่าไฟ V Core หรือไฟ Core จะมาจาก2แหล่งนะครับเขาขนานกันนะครับจุดนี้มาจุดหนึ่งจุดนี้มาจุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็ใต้ CPU ก็มีคาปาผมก็เลยวางตัวนี้3จุดวางตัวนี้อีก1เพราะของเดิมตัวนี้มันไม่มีตัวนี้มี1ปล่อยมันไปนะครับแล้วเปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับไปดูนะ3 2 1นะครับพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเปิดได้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเท้าความมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เพื่อว่าเขาเรียกว่าการสโคปอาการเสียนะครับตัวนี้คือตัวเสียนะครับในเมื่อท่านรู้แล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นคาปาซิเตอร์ชนิดหนึ่งนะสำหรับเพื่อนช่างยนต์คาปาซิเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับ
อาการเนี้ยเขาเรียกว่าอาการอะไรนะครับเราเรียกว่า CPU ทำงานไม่สมบูรณ์มันจึงรีสตาร์ตตัวเองมันก็คล้ายๆกับในเรือนไมค์รถยนต์นั่นแหละเรือนไมค์รถยนต์เนี่ยบางทีเราเห็นเข็มไม่กระดิกนะครับเลขไม้ไม่โชว์เนี่ยพวกนั้นอ่ะมันเกิดจากคาปานี่แหละแต่ว่าก่อนเปลี่ยนให้เราวัดก่อนวัดจนไม่มีทางไปอ่ะเราค่อยเปลี่ยนแต่เวลาเปลี่ยนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนึกออกไหมครับต้องระมัดระวังอย่างสุดๆนะครับเนี่ยพี่เปลี่ยนคาปานะครับที่คอมพิวเตอร์นะครับก็ลายปิ้นไม่ลอกเลยสวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสิ่งไหนดีเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับพี่บอกหมดเลยแต่ว่าทุกท่านจะต้องขยันหน่อยนะครับในงานสายช่างเนี่ยไม่มีความสำเร็จที่เกิดจากจินตนาการที่นึกเอานะครับหมายความว่าเวลาเรานึกเนี่ยว่าตัวไหนเสียเราจะต้องปฏิบัติโดยการถอดออกเนี่ยเราจะต้องอุตสาหะโดยการถอดออกแบบนี้นะครับถอดยากนะครับเหงื่อตกเลยเนี่ยตัวนี้ทำวันหนึ่งแต่ถามว่าคุ้มไหมนะครับคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มที่1คือ1มันได้ชาเลนจ์ตัวเอง2นะครับได้ความรู้นะครับ3ได้ตังค์ นี่แหละนะครับ3นี่สำคัญที่สุดคือได้ตังค์พอได้ตังค์มาก็ต้องต่อยอดอีกนะครับการต่อยอดเนี่ยไม่ใช่ต่อยอดวันที่1กับวันที่16ของทุกเดือนนะครับการต่อยอดเนี่ยหมายถึงลงทุนซื้อเครื่องไม้เครื่องมือหาซื้ออะไรหาซื้ออุปกรณ์ที่จะอำนวยความสะดวกเราที่เหมาะกับตัวเราที่เหมาะกับท้ายเราที่เหมาะกับฐานะเรานะครับอย่าก้าวกระโดดไกลเร็วไปต้องค่อยๆสเต็ปก้าวไปนะครับสเต็ปอะไรที่สร้างได้ก็สร้างอะไรที่ซื้อได้ก็ซื้อแล้วก็ในทุกจุดเนี่ยอย่าพยายามไปเป็นหนี้ใครมานะครับไปหนี้คนมาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือแบบนั้นอ่ะมันไม่ตอบโจทย์ให้เราเริ่มเก็บแบบเนี้ยนะครับเก็บไปนะครับสะสมไปสะสมเงินไปจากนั้นก็เอาเงินไปลงทุนซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาเก็บไว้เรื่อยๆนะครับไปเจอขยะอิเล็กทรอนิกส์ตัวไหนเนี่ยให้เก็บเลยนะสายช่างห้ามพลาดเลยเก็บแล้วก็ต้องรู้จักแยกองค์ประกอบดีๆหมายถึงว่าเวลาเก็บมาเนี่ยถ้าเก็บเป็นแผ่นน่ะมันจะเปลืองพื้นที่ใช่ไหมถ้าเรามีเวลาให้เรารีบเอาพวกเซมิคอนดักเตอร์ออกให้หมดเลยนะครับพยายามจำแนกใส่ซองอะไรให้เรียบร้อยตัวนี้ก็คือตัวเสียนะครับเป็นคาปารุ่นเก่าส่วนตัวนี้มันแห้งนะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดจากเครื่องนี้นะเป็นถุงที่ผมใส่ไว้อยู่แล้วเป็นมันแห้งมาจากเครื่องอื่นนะครับ330ไมโครนะครับวัดได้15เสียนะครับคาปาแห้งเนี่ยส่งผลต่อทำให้ CPU ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับระบบบางตัวถ้า CPU ทำงานไม่สมบูรณ์เนี่ยก็อาจจะเกิดกระพริบนะครับบางเครื่องก็จะรีสตาร์ตตัวเองนะครับบางเครื่องก็จะกระพริบอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเปิดได้เปิด YouTube ได้ก็แต่เดิมเนี่ยถ้าเปิดมาหน้านี้ถ้าเปิดเห็นหน้า Windows เนี่ยก็รีแล้วนะครับรีปึ้งเลยนะครับรีปึ้งเลยถ้าเราวัดด้วยดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยเวลาไฟสวิงเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้นะวางเบาๆได้นะครับวางเบาๆตอนจะวางได้เราจะต้องดูว่าเป็นฉนวนไหมนะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาฟองน้ำหุ้มนะครับผมจับย่าน 2.5 โวลต์พอนะครับเพราะว่าผมจะวัดไฟ Vcore นะครับผมวัดไฟ Vcore นะครับผมจับที่ 2.5 โวลต์นะ 2.5 โวลต์ให้ดูช่อง250นะครับตอนนี้นะครับอยู่ประมาณไฟ Vcore อยู่ประมาณ 0.6 ใช่ไหมครับ 0.5 0.7 นะครับตัวเนี้ยไฟ Vcore เขาจะขึ้นลงนะครับเขาจะทำตามสัญญาณ PWM ที่ข้อมูลเขาสั่งการต้องการกินมานะครับหมายถึงว่าเวลาที่ถ้า CPU ต้องการเดี๋ยวผมจับให้ดูนะท่านจะเห็นเข็มกระดิกใช่ไหมครับขอดูนะผมดูเรือนไมวิโก้ก็ได้นะครับท่านดูว่าเวลาที่ฉายวิดีโอเห็นไหมนะครับแรงดัน V-core มีการสวิงนะครับนั่นคือการทำงานปกตินะครับในบางรุ่นจะนิ่งนะครับในบางรุ่นจะสวิงเราก็จะต้องจับจุดอาการพวกนี้ด้วยบางทีสวิงไม่ได้เสียก็มีนะบางทีสวิงเกิดจากเขาเรียกว่าเป็นระบบทำงานตามโหลดนะครับถ้าโหลดต้องการแค่ไหนเขาจะทำให้แค่นั้นนะครับเพื่อป้องกันที่ไม่ให้กระแสตกค้างในวงจรนะครับไม่ให้เกิดกระแสดันวงจรนะครับประมาณนั้นนะครับโหลดบางชนิดเนี่ยก็ต้องการแรงดันคงที่
นะครับเนี่ยเราเรียกว่าแรงดันกินตามโหลดกินเท่าไหร่เขาจะกินเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก0.9 นะครับ0.9 0.5 0.6 บางทีนะครับ0.5 0.6เนี่ยก็เป็นแรงดันไฟฟ้านะพวกนี้นะครับถ้าเราวัดดูตรงนี้มันจะเป็นสัญญาณฟูลเวฟนั่นแหละนะครับฟูลเวฟแต่ว่ามันขึ้นลงเนี่ยเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็นการปรับแรงดันตามโหลดนะครับประมาณนั้นนะถ้าจังหวะที่จะใช้พลังงานสูงเขาก็จะมีการปั๊มแรงดันขึ้นนะครับประมาณนี้อย่างสมมติว่าผมใช้เต็มจออย่างเงี้ยนะครับ CPU ก็ทำงานสูงเห็นไหมแรงดันก็จะอยู่ประมาณ1โวลต์นะครับ1โวลต์ไม่ตกด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับแต่ถ้าผมปิดหน้าเบราว์เซอร์เนี่ยแรงดันก็จะตกลงเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าตามโหลดนะครับเราจะต้องจับจุดอาการพวกนี้นะครับใครยังไม่มีมิเตอร์เข็มก็ต้องไปซื้อนะครับ500-600 บาทพอนะครับอย่าไปล่อตัวเป็นหมื่นนะครับ500-600 บาทนี่ก็แม่นยำสูงมากแล้วนะครับอันนี้ลงไปล่าสุดนะครับมิเตอร์เข็มเนี่ยนะครับเราจะเห็นการสวิงความนิ่งของโวลต์เตจได้นะครับดิจิตอลบางทีเขาทำงานไม่ทันนะครับมันเป็นค่าเฉลี่ยหรือ IMS นะครับเนี่ยถ้าเป็นมิเตอร์เข็มเราจะเห็นฟีลลิ่งนะครับนี่ไม่รีสตาร์ทแล้วนะครับทำงานได้นะครับสรุปแล้วเคสนี้ก็คือเป็นที่ขาปลายแห้งนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ผมวัดดูแล้วนะครับผมเอา CPU ออกดูเนี่ยผมวัดได้ 3,000 นะครับ 3,000 ไมโครหรือ3มิลลิฟาราดนะครับถ้าเอา CPU ออกได้เนี่ยเราจะวัดค่าตัวเก็บประจุในช่อง CPU ได้เพราะว่าถ้าเราเสียบ CPU ลงไปเนี่ยการวัดตัวเก็บประจุมันจะวัดไม่ได้เพราะว่าความต้านทานต่ำมันประเมินประจุไม่ได้เราจะต้องถอด CPU ออกนะครับรุ่นเก่าจะถอดออกได้แต่รุ่นใหม่ถอดไม่ได้นะรุ่นเก่าเนี่ยเราถอดออกได้พอถอดออกเนี่ยผมวัดตัวเก็บประจุในช่องเนี้ยนะครับตกคอมแถวๆเนี้ยได้ตั้ง 4,000 ไมโครหรือ 3,000 ไมโครเลยผมว่ามันสูงไปไหมนะครับถ้าเกิดว่าตัวเจ้าที่เราแกะออกเนี่ยมันแห้งนะครับมันไม่น่าจะวัดได้ถึง 3,000 นะมันน่าจะวัดได้ประมาณสัก800 ไมโครแต่ตัวเนี้ยผมว่ามันน่าจะเพิ่มค่าขึ้นหรือมันบวมหรือการเสื่อมสภาพนะครับประมาณนั้นตอนนี้ที่ผมใส่ไปเนี่ยผมใส่ไป4เม็ดผมใส่ไป4เม็ดเม็ดละ330นะครับมันก็จะอยู่ประมาณ 1,400 ไมโคร 1,400 ไมโครที่ผมใส่เสริมเข้าไปเนี่ยบวกกับตัว1,400นะครับรวมๆแล้วตรงนี้จะอยู่2,000 ไมโครนะครับวัดดูเนี่ยจะได้ 2,000 ไมโครนะครับตอนนี้ก็ทำงานได้นะครับไม่รีสตาร์ทแล้วจะไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิว่าผมเนี่ยมาอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วทดสอบตอนกลางคืนนะครับเมื่อวานผมทดสอบตั้ง2-3 ทุ่มเลยนะครับทดสอบทั้งเปิดพัดลมใส่แล้วความเย็นมันเป็นที่ความร้อนไหมไม่ใช่เลยเป็นที่ความร้อนไหมก็ไม่ใช่ทดสอบหมดทุกรูปแบบเลยคำหาสโคปอาการเสียออกสุดท้ายก็ได้คำตอบว่ามันน่าจะเป็นที่ CPU เนี่ยทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลยนะครับก็เลยเปลี่ยนคาปาซิเตอร์แบบเทนทัลลัมลงไปนะครับประมาณนั้นก็เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ผมเปิดหลายชั่วโมงแล้วนะครับผมเปิดแล้วผมก็ไปธุระมาแล้วผมกลับมาดูเนี่ยยังเห็นอยู่หน้าเดิมก็แสดงว่าทำงานได้ปกติโอเคนะครับคลิปนี้ก็พอได้ความรู้นะสำหรับเพื่อนที่ซ่อมแล็ปท็อปหรือซ่อมอุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับทฤษฎีพวกนี้ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เลยบางทีเนี่ยอุปกรณ์ที่เราซ่อมเนี่ยมันเป็น MCU หรือชุดคอนโทรลเลอร์หรือเป็นชิปคอนโทรลเลอร์บางทีตัวเก็บประจุอยู่ที่หน้าขาไฟเลี้ยงเนี่ยมันแห้งนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตมันจะทำให้ CPU เนี่ยทำงานได้บ้างไม่ได้บ้างเก็บประจุไม่อิ่มเราก็จะต้องหาแบบเนี้ยนะครับบางทีมันอยู่ในบนเรือนไม้เนี่ยนะครับคาปลายแห้งเนี่ยแต่มันมีไม่กี่เม็ดไงเราก็วัดได้วัดแล้วก็เปลี่ยนก็ทำงานได้ปกตินะครับแต่ว่าต้องใช้ความแม่นยำสูงนะครับถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับตัวเก็บประจุภาคสแตนด์บายภาค CPU ภาค VGA เนี่ยเราจะต้องเริ่มโฟกัสให้มากขึ้นหรืออายุการทำงาน7ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้ามีอาการรีสตาร์ตตัวเองเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คตัวเก็บประจุแล้วครับนะครับเช็คตัวเก็บประจุหมดเลยมันมี10ตัวก็ต้องถอดมา10ตัวมันจะต้องมีสักตัวที่มันแห้งนะครับผมว่านะมันจะต้องมีสักตัวที่มันแห้ง
นะครับก็คงต้องใช้ความพยายามเข้าใส่อย่างเดียวครับงานพวกนี้นะครับถ้าเราจะหาสูตรสำเร็จว่าอาการรีสตาร์ทเปลี่ยนตัวไหนครับพี่เราจะไม่มีทางแก้ปัญหางานได้ให้เราทำหาไปโดยสโคปอาการเสียเป็นลำดับมีชิ้นส่วนกี่ตัวตัดมันออกไปสงสัยว่าฮาร์ดดิสก์เสียเอา SSD มาใส่สงสัยว่าแบตเสียถอดแบตออกสงสัยว่าเป็นที่ชาร์จไหมถอดที่ชาร์จออกพอถอดที่ชาร์จออกมันดันทำงานได้เฉยเลยแล้วทำไมพอใส่ที่ชาร์จหมายถึงก่อนเปลี่ยนคาปาทำไมเราใส่ที่ชาร์จแล้ว CPU ทำงานไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าประจุทางสายไฟอะแดปเตอร์เข้ามานะครับมันชาร์จไม่ไหวพอมันก็เลยทำให้กระท่อนกระแท่นการทำงานหรือเปล่าแต่พอใช้งานจากแบตดันใช้ได้ผมก็เลยเอาอะแดปเตอร์มาใส่ด้วยนะอะแดปเตอร์ใหม่เลยนะก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับมันก็เกี่ยวกับตัวเก็บประจุปลายทางนะครับพวกภาพประมวลผลพวกนี้นะครับประมาณนั้นนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้เต็มๆนะครับก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับในทุกอุปกรณ์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ